สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมัทยาศรีเนตรรหัสนักศึกษา 1015 วันนี้จะมาเล่านิทานเล่าไปตัดไปเรื่องพ่อค้ากับเรือสำเภา เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะ มีพ่อค้าคนหนึ่งได้ขนสินค้าขึ้นบนเรือสำเภาเพื่อไปขายยังต่างเมือง อยากรู้กันไหมคะ ว่าสินค้าของพ่อค้านั้นเป็นอะไร ถ้าอยากรู้เราไปฟังกันต่อเลยค่ะ เรือสำเภาก็ได้แล่นไปในมหาสมุทรแล่นไปเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งเกิดพายุทำให้เสาของเรือหักแล้วนะคะค่ะเสาของเรือหักแล้วแต่เรือยังสามารถแล่นไปได้นะคะเรือก็ได้แล่นไปอีกค่ะแล่นไปเรื่อยๆแต่แล้วเรือก็ไปชนกับหินเข้าเลยทำให้เรือแตกเรือแล่นไม่ได้แล้วค่ะเรือก็ได้จมลงไปในทะเลเช้าของวันรุ่งขึ้นชาวบ้านได้พากันมาขนเอาทรัพย์สินที่อยู่บนเรือที่มาเกยชายหาดอยู่อยากรู้กันไหมคะว่าของสิ่งนั้นเป็นอะไรเราไปเฉลยกันดีกว่าค่ะค่ะของสิ่งนั้นก็คือเสื้อพ่อค้าได้นำเสื้อไปขายยังต่างเมืองสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ